สวัสดีครับท่านผู้ชมเวลากว่า1เดือนที่ขีพุทธล่อนฟามิงโกไม่ประสบผลสำเร็จนี่แหละครับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมามีรายงานการนับการใช้งานนะครับไม่สามารถโจมตีสำเร็จ10ลูกจาก11ลูกนั่นหมายความว่ามีเพียงครั้งเดียวที่ฟามิงโกฝ่าระบบป้องกันของรัสเซียโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จแต่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับ15 สิงหาคมดูเหมือนสถานการณ์มันกลับเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างสถานการณ์มันกลายเป็นว่าตอนนี้ฟามิงโกกลับมาแก้ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการสกัดกั้นซึ่งเกิดขึ้นจากการขึ้นบินของ A50 ได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าขนาดพื้นที่และการใหญ่โตรวมถึงการวางแผนการใช้งานโจมตีนี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ขีพุทธล่องหนตัวแรกของยูเครนนี่แหละครับสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและไปเดินทางถึงเป้าหมายโจมตีได้สำเร็จท่านผู้ชมยูเครนได้เผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดของการยิงขีพุทธล่อน FP5 Flamingo ซึ่ง2 ใน 5 ลูกนี่แหละครับมันประสบความสำเร็จแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่กำลังพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้มันได้เข้าถึง1 ในศูนย์กลางอุตสาหกรรมอวกาศที่สำคัญของรัสเซียวิดีโอดังกล่าวเผยแพร่โดยผู้ร่วมก่อตั้งและนักออกแบบคนสำคัญของไฟพอยต์ขีพุทธลูกเดียวกันถูกใช้ในการโจมตีที่ศูนย์โปรเกตล็อกเก็ตแอนด์สเปซเซ็นเตอร์ในเมืองซามาล่าลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย900 กิโลเมตรสถานที่แห่งนี้ท่านผู้ชมครับมันกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของอุตสาหกรรมอวกาศรัสเซียในการผลิตยานขนส่งโซยุทธ2ที่ใช้ในการขนส่งดาวเทียมของรัฐบาลทหารขึ้นสู่วงโคจรรวมถึงสนับสนุนโครงการอวกาศและการสังเกตการณ์ความสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียเท่านั้นท่านผู้ชมครับยูเครนกำลังใช้ขีพุทธล่อนหนที่ผลิตในประเทศนี่แหละครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อโจมตีจุดอ่อนอุตสาหกรรมทางทหารเฉพาะทางที่สนับสนุนขีดความสามารถทางทหารอวกาศของรัสเซียการทะลุทะลวงของฟามิงโกที่ประสบความสำเร็จลึกเข้าไปแสดงให้เห็นนะครับว่าสถานที่ยุทธศาสตร์ที่อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียไม่สามารถพึ่งพาภูมิรัฐศาสตร์เพียงอย่างเดียวได้แล้วเพื่อปกป้องพวกมันได้อีกต่อไปเป้าหมายของการโจมตีเมื่อวานท่านผู้ชมครับมันชัดเจนแล้วนะครับว่ามันคือโรงงานเดียวของรัสเซียที่ผลิตชิ้นส่วนประกอบหลักสำหรับจรวดโซยุทธนี่แหละครับสำหรับการขนส่งขึ้นไปบนอวกาศคาดว่านะครับมันอาจต้องกลับมาทำงานสมบูรณ์ได้เต็มรูปแบบก็โน่นเลยครับปี 2021 มันจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องจักรสงครามรัสเซียในการควบคุมทั้งโดรนและขีปนาวุธเพื่อความได้เปรียบในการทำสงครามแต่หลังจากลงทุนไปหลาย10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมความล้มเหลวครั้งนี้ของปูตินมันเริ่มขึ้นทำให้โครงการทุกอย่างถูกเลื่อนไปอีกครั้งและยิ่งทำให้ช่องว่างเทคโนโลยีของยูเครนและรัสเซียนี่แหละครับมันห่างชั้นมากไปเรื่อยๆจากการวิเคราะห์ของหน่วยงานอิสระท่านผู้ชมครับชี้ว่าการโจมตีมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดส่งผลกระทบต่ออาคาร 106A ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมอย่างเข้มงวดซึ่งติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับบนยานสำคัญระบบควบคุมเครื่องมือวัดและสายไฟสัญญาณสำหรับยานโซยุทธ2พูดง่ายๆก็คือปราสาทของจรวดขนส่งนั่นเองโปรเกสถือว่าเป็นสถานที่ประกอบแบบต่อเนื่องเพียงแห่งเดียวของรัสเซียสำหรับตระกูลขนส่งโซยุทธ2ซึ่งมอสโกพึ่งพาในโรงงานยานอวกาศพลเรือนและดาวเทียมทางทหารรวมถึงระบบลาดตระเวนกำหนดเป้าหมายโซยุทธ2แห่งนี้นะครับยังเป็นศูนย์กลางในการนำร่องระบบดาวเทียมสื่อสารวงโคจรต่ำของโลกนะครับลาสเวตนะครับซึ่งกำลังพัฒนาของรัสเซียหรือที่เรียกว่าสตาร์ลิงของรัสเซียนี่แหละครับนั่นทำให้โปรเกสมีความสำคัญมากกว่าคุณค่าของโรงงานกลาโหมทั่วไปมันเป็นจุดคอขวดที่อาจเกิดขึ้นของการเข้าถึงวงโคจรของรัสเซียในอนาคตหากเกิดไฟไหม้รุนแรงหรือว่าการปนเปื้อนภายในพื้นที่สะอาดนี่แหละครับ
การกู้คืนอาจซับซ้อนกว่าการซ่อมแซมความเสียหายทางโครงสร้างอย่างมากนักวิเคราะห์กล่าวว่าพื้นที่สะอาดนี่แหละครับมันจะต้องถูกกำจัดมลพิษและรับรองคุณสมบัติใหม่อีกครั้งกระบวนการผลิตการควบคุมคุณภาพต้องได้รับการรับรองอีกครั้งขอบเขตเต็มรูปแบบของความเสียหายยังคงอยู่ที่ระหว่างการประเมินแต่สำหรับยูเครนท่านผู้ชมครับหลังจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าของฟาร์มิงโกในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในที่สุดก็สามารถส่งมันทะลุทะลวงเข้าไปสู่เป้าหมายได้ต่อเป้าหมายอุตสาหกรรมที่มีคุณค่าทางยุทธศาสตร์สูงสุดที่เคยพยายามมาและเหตุการณ์เมื่อวานนี้15สิงหาคมท่านผู้ชมครับรัสเซียก็ทุ่มทุนหมดหน้าตักเหมือนกันด้วยการเข็นเครื่องบิน4ลำ A50 นี่แหละครับต่อ1แพ็กเกจของฟาร์มิงโกนั่นจึงใกล้เคียงการเรือของกองเรือรบที่พร้อมรบทั้งหมดที่เหลืออยู่ของรัสเซียทุ่มทุนขึ้นบินเครื่องบิน A50 ที่มีจำกัดทั้งหมด4ลำนี่แหละครับขึ้นบินพร้อมกันพยายามสกัดกั้นการโจมตีของขีบุตฟาร์มิงโกซึ่งการขึ้นบินทั้ง4ลำนี่แหละครับมันบ่งบอกว่ารัสเซียมีความต้องการที่จะปกป้องเป้าหมายที่สำคัญในจุดยุทธศาสตร์แห่งนี้เพียงใดมันกำลังเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่า FP5 Flamingo ไม่กี่ลูกนี่แหละครับรัสเซียแทบจะยกทั้งกองทัพขึ้นมาป้องกันรัสเซียส่ง A50 ที่มีทั้งหมดนี่แหละครับขึ้นบินสกัดกั้นพร้อมกันการรวมศูนย์เกือบทั้งหมดของพวกมันบนแนวเดียวกันนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่หายากมีค่าใช้จ่ายแพงลิ่วขณะเดียวกันความเสี่ยงมันก็สูงลิ่วตามไปด้วยเครื่องบิน AEW คือเครื่องมือที่เหมาะสมในการต่อกรกับขีพุทธล่องหนนะครับการบินต่ำพวกมันมองลงมาจากขอบฟ้าของเรดาร์ทะลุผ่านซากปรักหักพังบนพื้นดินฟาร์มิงโกไม่ใช่แบบล่องหนไม่ได้เร็วเป็นพิเศษมันพึ่งพาการพลางตัวด้วยภูมิประเทศในทางทฤษฎีท่านผู้ชมครับ A50 นั้นควรจะทำให้การสกัดกั้นนั้นเป็นเรื่องง่ายนะครับมีการยิงขีพุทธ5ลูกตามรายงาน3ลูกนี่เลยครับมันถูกสกัดกั้นได้ในเขตวอลเนสและซาลาตอฟขณะที่2ลูก2ใน5ลูกนี่เลยครับมันทะลุทะลวงถึงเป้าหมายในซามาร่าได้ทำลายอุปกรณ์การผลิตการบินอวกาศทั้งหมดของรัสเซียเวลาบินถึงเป้าหมายนั้นใช้เวลาอย่างน้อย2ชั่วโมงซึ่งเหลือหน้าต่างเวลาที่แคบมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพราะเครื่องบินเหล่านี้มันกำลังอยู่ในพื้นที่อื่นนะครับหรืออยู่เหนือนอกพื้นที่การควบคุมหรืออาจจะขึ้นบินเพียงไม่กี่ลำที่ไม่สามารถควบคุมนี่เลยครับที่ส่งขึ้นไปตอบโต้แบบฉับพลันแต่ขนาดพื้นที่กว้างใหญ่ของรัสเซียนี่เลยครับมันจำกัดการลาดตระเวนของ A50 เมื่อพิจารณาจากการโจมตีของยูเครนครั้งต่อไปท่านผู้ชมครับมันอาจเป็นไปได้อย่างง่ายดายที่จะไม่มีเครื่องบินลำใดเลยครับขึ้นบินสกัดกั้นได้ทันปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือรัสเซียขาดเครื่องบินที่มีเรดาร์เอซ่านี่เลยครับแบบสมัยใหม่ซึ่งถือเป็นนะครับระบบเรดาร์พิเศษในการกำหนดเป้าหมายแพลตฟอร์มเครื่องบินต่ำเหมือนทางด้านตะวันตกท่านผู้ชมครับการที่2ใน5ของฟาร์มิงโกมันทะลุทะลวงเป้าหมายนะครับจากความพยายามเต็มที่ของ AEW เนี่ยนะครับมันเป็นการบ่งบอกที่ชัดเจนถึงประสิทธิภาพล่าสุดนะครับเพียงเดือนก่อนนี้เองที่ฟาร์มิงโกเนี่ยเลยครับมันไม่สามารถทะลุทะลวงเป้าหมายได้แต่ผ่านระยะเวลาเพียง1เดือนปัจจัยความเสี่ยงทั้งหมดนี่แหละครับจากเรื่องของเครื่องบินตรวจจับการอากาศตอนนี้อยู่เหมือนยูเครนสามารถฝ่าอุปสรรคนั้นได้แล้ว1เดือนของการขึ้นบิน A50 และ FP5 ก็ล้มเหลวนี่แหละครับและตอนนี้มันกลับมาหาก A50 นี่แหละครับมีบทบาทสำคัญในการหยุดยั้งฟาร์มิงโกได้รับประกันได้เลยท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไป A50 นี่แหละครับตัวมันเองนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเป้าหมายถูกกำหนดในการทำลายในอนาคตอันใกล้ท่านผู้ชมครับรัสเซียยังคงจมกองอยู่กับเทคโนโลยีรุ่นเก่าที่ตก
ยุคจนแทบจะทำสงครามไม่ไหวกองทัพอวกาศรัสเซียกำลังแก่ตัวลงและเวลามันใกล้หมดลงเช่นกันรัสเซียยังมีกองทัพอวกาศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับแต่เครื่องบินรบส่วนใหญ่นี่เลยครับมีอายุย้อนไปถึงยุคโซเวียต A50 ก็เช่นกันมันทำให้เกิดความท้าทายด้านการปรับปรุงให้ทันสมัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษฝูงบินรบที่เก่าแก่ได้แก่มิก29มากถึง250ลำตระกูลซู27ก็มากกว่า400ลำซู24อาจจะมากถึง250ลำซู25มากกว่า170ลำมิก31มากกว่า120ลำเครื่องบินเก่าๆเหล่านี้มากกว่า1,000ลำนี่เลยครับมันจะต้องได้รับการอัปเกรดปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างกว้างขวางและรวมถึงฝูงเครื่องบิน AWAC A50U ของรัสเซียก็เช่นกันซึ่งในการผลิตทั้งหมดตั้งแต่ปี1982เป็นต้นมานี่เลยครับมันมีอยู่เพียง46ลำปัจจุบันหยุดการผลิตไปแล้วนะครับหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายปัจจุบันมันจึงมี A50 นะครับใช้งานเพียงแค่นะครับ5ลำแต่พร้อมปฏิบัติการ4ลำซึ่งก็ขึ้นบินพร้อมกันนะครับหมดเมื่อวานนี้ขณะที่ทางฝั่งของอเมริกาก็จะมี E3 Sentry ก็จะเป็นเครื่องบินในตระกูลเดียวกันอเมริกามีเครื่องบินพร้อมบิน16ลำในปฏิบัติการประจำการอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะพื้นที่ในตะวันออกกลางก็มีการขึ้นบินพร้อมกัน4ลำเช่นกันแต่ศักยภาพการพร้อมรบ 55% ทางฝั่งอเมริกาตะวันตกยังมีจำนวนสต็อกสำรองใช้งานมากกว่าขณะที่รัสเซียใช้งานได้แค่4ลำถ้าเผื่อถูกทำลายหรือว่าถูกโจมตีหมดแล้วก็หมดไปแต่ถ้าเผื่อทั้งหมดนี่แหละครับมันหายไปหมดนั่นคือหายนะของตาบนฟ้าของรัสเซียแม้ว่ารัสเซียจะพยายามประจำการเครื่องบินรุ่นใหม่ๆทั้งซู34ซู35ซู57แต่การผลิตที่มันไม่ทันกับการตกล่นของเครื่องบินที่มีอยู่นี่เลยครับมันกำลังกลายเป็นปัญหาในเรื่องของศักยภาพที่มันลดลงมันสวนทางกับทางฝั่งของยูเครนที่กำลังจะได้รับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ปลายปีนี้ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์สำคัญในช่วง24ชั่วโมงวันที่15สิงหาคมที่ไปทำลายโจมตีนะครับโรงงานโปรเกสที่แคว้นซามาล่า900กิโลเมตรนะครับโจมตีสนามบินเซวัตลิฟกานะครับซึ่งก็เป็นฐานทัพของเครื่องบินมิก31ระยะทำการ700กิโลเมตรนอกจากนี้ยังไปทำลายโจมตีนะครับคลังโรงกลั่นน้ำมันอุสลูการะยะทาง800กิโลเมตร3แคว้น3ทิศทางในการโจมตีภายใน24ชั่วโมง15สิงหาคมนี่เลยครับมันกำลังบ่งบอกว่ายูเครนไม่ได้เพียงแค่ยกระดับการโจมตีเท่านั้นแต่กำลังเพิ่มเครื่องมือเพื่อกดดันปูตินนี่แหละครับด้วยการโจมตี3เสาหลักเครื่องจักรสงครามของรัสเซียในรอบการปฏิบัติการ24ชั่วโมงนั่นคือศักยภาพที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันสวนทางกับรัสเซียร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ